สวัสดีตอนเช้าทุกคน เมื่อคืนนี้มาตกอีกแล้ววันนี้ลมแรงมากสงสัยคงจะมีทั้งลมทั้งฝนเนี่ยอากาศแบบครึ้มๆเนาะบรรยากาศครึ้มดูเหมือนฝนจะตกเพิ่งตื่นนะเนี่ยเพิ่งตื่นอันนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้านอนเพิ่งตื่นเห็นอากาศแบบนี้แล้วไม่อยากจะลุกเลยน่านอนมาก